เรื่องราวของอีเหนากับบุษบานั้นมันได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อนานแสนนานมาแล้วณดินแดนชวาโบราณมีกษัตริย์4พี่น้องที่สืบเชื้อสายมาจากเทวดาวงตระกูลของพวกเขาจึงถูกขนานนามว่าวงเทวา4พี่น้องวงเทวาเนี่ยนะครับปกครอง4เมืองใหญ่อันได้แก่เมืองกุเรปันเมืองดาหาเมืองกาหลังและเมืองสิงหัสารีทั้ง4เมืองเนี่ยล้วนเป็นพี่น้องมีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันเสมอมานอกจากนี้วงเทวายังมีสัมพันธ์ที่ดีกับอีกเมืองหนึ่งนอกตระกูลด้วยนั่นก็คือเมืองหมันหยาเพราะพระธิดาองค์โตกับองค์รองจากเมืองหมันหยาได้รับการแต่งตั้งเป็นประไหมสุรีหรือพระมเหสีเอกของท้าวกุเรปันกับท้าวดาหานั่นเองซึ่งในวัฒนธรรมที่มีมาแต่โบราณกษัตริย์จะมีมเหสีได้ถึง5ลำดับและลูกหลานที่เกิดขึ้นจากประไหมสุรีก็จะได้ขึ้นปกครองบ้านเมืองต่อไปแต่ทว่าท้าวกุเรปันพี่ใหญ่แห่งวงเทวาเนี่ยนะครับกำลังเผชิญกับเรื่องหนักใจเพราะเขายังไม่มีทายาทที่เกิดจากประไหมสุรีเลยแม้แต่คนเดียวและประไหมสุรีเองก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับรีบจัดพิธีขอลูกชายจากเทพพยดาครั้งใหญ่จนมีอยู่คืนหนึ่งประไหมสุรีนอนหลับแล้วฝันเห็นพระอาทิตย์ทรงกรดขับราชรถลงมาอยู่ต่อหน้าเธอโหราจารย์จึงทำนายความฝันครั้งนี้ว่ามเหสีเนี่ยกำลังจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดโอรสที่ทรงอำนาจดั่งดวงอาทิตย์สร้างความปลื้มปิติให้กับท้าวกุเรปันอย่างที่สุดและไม่นานนักประไหมสุรีก็ตั้งครรภ์เหมือนกับคำทำนายของโหราจารย์เธอดูแลลูกน้อยในท้องอย่างดีจนกระทั่งโอรสน้อยถือกำเนิดขึ้นทั่วทั้งเมืองกุเรปันเนี่ยก็ร่วมกันแสดงความยินดีจัดงานเฉลิมฉลองขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และยาวนานที่สุดผู้คนมากมายต่างหลั่งไหลเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเมืองกุเรปันพร้อมกันนี้เองล่ะครับองค์อสัญญเดวาเทวดาต้นตระกูลของวงเทวาเองก็รับรู้ถึงการกำเนิดขึ้นของลูกหลานของเขาอสัญญเดวาจึงสร้างกริดประจำตัวเด็กชายขึ้นมา1เล่มและสลักชื่อของเขาเอาไว้บนกริดนำมันลงมาจากสวรรค์แฝงตัวเข้าไปในงานเลี้ยงของเมืองกุเรปันแล้วนำเอากริดไปวางไว้ข้างๆเด็กชายทันทีที่ท้าวกุเรปันสังเกตเห็นกริดเขาก็รับรู้ได้ทันทีว่ากริดเล่มนี้มาจากอสัญญเดวาเทวดาต้นตระกูลของเขาเองท้าวกุเรปันจึงตั้งชื่อให้กับโอรสน้อยว่าอีเหนาตามอักษรที่ถูกสลักเอาไว้บนกริดและไม่นานนักหลังจากที่อีเหนาถือกำเนิดขึ้นประไหมสุรีของท้าวดาหาก็ให้กำเนิดที่ดานามว่าบุษบาท้าวกุเรปันและท้าวดาหาจึงจับคู่ให้อีเหนากับบุษบาเป็นคู่ตุนาหงันหรือคู่มั่นหมายกันตั้งแต่ยังเล็กๆซึ่งมันเป็นธรรมเนียมของเมืองใหญ่ในวงเทวาที่จะต้องให้ลูกหลานของพวกเขาสืบเชื้อสายกันต่อไปเด็กชายอีเหนากับเด็กหญิงบุษบาเนี่ยนะครับถูกเลี้ยงดูอยู่แต่ในเมืองของตัวเองไม่เคยได้มีโอกาสได้เห็นหน้าค่าตากันเลยสักครั้งจนกระทั่งเวลาผ่านไปยาวนานถึง15 ปีเด็กชายและเด็กหญิงก็เติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวอีเหนาเนี่ยก็เติบโตเป็นหนุ่มรูปงามราวกับเทพบุตรทั้งสาวเล็กสาวใหญ่ต่างพากันชื่นชอบในความหล่อเหลาของเขาแทบทุกคนและอีเหนาเองเนี่ยก็ยังมีนิสัยเจ้าชู้เล่นหูเล่นตาเก่งจนสาวๆเนี่ยหลงไหลกันทั้งเมืองซึ่งนอกจากใบหน้าที่งดงามแล้วอีเหนายังเก่งกาจในเรื่องของการต่อสู้และการออกรบเป็นอย่างมากแต่ละวันเนี่ยนะครับอีเหนาพร้อมกับ4พี่เลี้ยงก็มักจะพากันไปฝึกฝนวิชาต่างๆอยู่เสมอจนมีอยู่วันหนึ่งครับท้าวกุเรปันได้รับแจ้งข่าวร้ายจากเมืองหมันหยาว่าพระอัยกียายของอีเหนาได้สิ้นพระชนม์แล้วประไหมสุรีธิดาของอัยกีก็เสียใจหนักมากเธอหวังว่าจะได้ไปร่วมงานศพของแม่ที่เมืองหมันหยาแต่ทว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่2อยู่ท้าวกุเรปันจึงไม่อนุญาตให้เธอเดินทางไปไหนเพราะกลัวจะเกิดอันตรายขึ้นท้าวกุเรปันจึงตัดสินใจมอบหมายหน้าที่ให้อีเหนาเป็นตัวแทนของเมืองกุเรปันไปร่วมงานศพของพระอัยกีแทนเมื่ออีเหนาได้รับหน้าที่จากพ่อเขาก็ออกเดินทางในทันทีขบวนของอีเหนาเนี่ยเดินทางผ่านหนทางที่ยาวไกลและทุรกันดารไปจนถึงเมืองหมันหยาโดยใช้เวลานานถึง15 วันท้าวหมันหยาผู้เป็นน้าเขยของอีเหนาเนี่ยก็ให้การต้อนรับขบวนจากเมืองกุเรปันเป็นอย่างดี พ
พิธีศพเนี่ยนะครับอบอวลไปด้วยความโศกเศร้าแต่ในงานนี้เองแหละครับทุกคนอีเหนาก็ได้รู้จักกับจินตรา ลูกสาวแสนสวยของท้าวหมันหยาอีเหนาเนี่ยตกหลุมรักเธอในทันทีที่ได้เห็นหน้าเลยนะครับเช่นเดียวกันกับจินตราเองก็แอบมีใจให้กับอีเหนาด้วยเช่นกันทั้งสองเนี่ยแอบส่งสายตาหวานฉ่ำให้กันไปมาแม้ว่าอีเหนาเนี่ยจะรู้ดีว่าตัวเองมีคู่มั่นอยู่แล้วซึ่งความรักของเขากับจินตราเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่จะไม่ยอมรับอย่างแน่นอนแต่อีเหนากลับไม่ล้มเลิกที่จะจีบจินตรานะทุกคนเมื่อจบพิธีศพของพระอัยกีแล้วอีเหนาจึงไม่ยอมกลับเมืองขออยู่ที่เมืองหมันหยาเพื่อจะจีบจินตราต่อไปเสนาบดีปาเต้ผู้ดูแลขบวนเดินทางของอีเหนาเมื่อได้เห็นท่าทีของอีเหนาที่มีใจให้กับนางจินตราเขาก็รู้ทันทีว่าความรักครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาได้ในภายหลังเสนาบดีปาเต้จึงรีบควบม้าเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยไปฟ้องกับท้าวกุเรปันเพื่อให้เขาได้รู้เรื่องก่อนที่ปัญหามันจะบานปลายแน่นอนครับว่าท้าวกุเรปันเนี่ยโกรธมากเพราะกลัวว่าลูกชายเนี่ยจะเป็นเหตุให้เมืองกุเรปันต้องผิดสัญญากับเมืองดาหาและเพื่อไม่ให้เรื่องเลวร้ายไปกว่านี้ท้าวกุเรปันจึงสั่งให้เสนาบดีปาเต้กลับไปตามตัวอีเหนากลับเมืองทันทีโดยให้อ้างว่าประไมสุรีแม่ของอีเหนาเนี่ยใกล้จะคลอดแล้วให้กลับมาดูหน้าน้องพออีเหนาได้รับสารจากพ่อเนี่ยก็กลุ้มใจหนักมากเพราะเขาไม่อยากจะอยู่ห่างไกลจากจินตราแต่ด้วยความจำเป็นเขาจึงต้องกลับบ้านโดยอีเหนาเนี่ยได้เอาแหวนของตนเองมอบให้กับบาหยันพี่เลี้ยงของจินตราเพื่อแลกกับสบายของจินตราเป็นของแทนกันเอาไว้แล้วจึงร่ำลาท้าวหมันหยาตั้งขบวนเดินทางกลับเมืองกุเรปันไปเมื่ออีเหนากลับมาถึงเมืองได้ไม่นานประไมสุรีก็ให้กำเนิดลูกสาวนามว่าวิยดาและทันทีที่เมืองดาหารู้ข่าวพวกเขาก็ไม่รอช้าครับรีบส่งบรรณาการมาให้ธิดาตัวน้อยพร้อมกับขอวิยดาให้มาเป็นคู่มั่นของศรียตราน้องชายของบุษบาในทันทีอีกด้วยและแม้อีเหนาเองเนี่ยจะดีใจมากนะครับที่มีน้องสาวแต่ในใจของเขาเนี่ยก็ยังไม่คลายความคิดถึงที่มีต่อนางจินตราเลยทุกวันทุกคืนของอีเหนาเขาก็เอาแต่เหม่อลอยคิดถึงสาวอยู่ตลอดเวลาท้าวกุเรปันที่เห็นลูกชายพร่ำเพ้อถึงหญิงอื่นทุกวันเนี่ยเขาก็ไม่อาจจะนิ่งดูดายได้นะครับรีบส่งสารไปถึงท้าวดาหาให้เร่งกำหนดการงานวิวาของอีเหนากับบุษบาให้เร็วขึ้นก่อนที่เรื่องมันจะวุ่นวายไปกว่านี้แต่พออีเหนาได้รู้เรื่องเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะเขาไม่อยากจะแต่งงานกับบุษบาที่ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยสักครั้งด้วยเหตุนี้เองแหละครับอีเหนาจอมเจ้าเล่ห์จึงออกอุบายขอพ่อไปเที่ยวป่าสัก7 วันเพื่อจะได้คลายความเศร้าท้าวกุเรปันที่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของลูกชายเนี่ยก็อนุญาตให้อีเหนาไปเที่ยวป่าได้ตามใจโดยไม่รู้เลยว่าอีเหนาเนี่ยมีแผนที่จะหนีไปหานางจินตราที่เมืองหมันหยาทันทีที่ขบวนเดินป่าปลอมๆของอีเหนาออกจากกำแพงเมืองกุเรปันอีเหนาและพี่เลี้ยงพร้อมกับบริวารก็พากันปลอมตัวเป็นกองโจรโดยมีอีเหนาเนี่ยเป็นหัวหน้าโจรใช้ชื่อว่ามิสาระปัญหยีโดยมีเป้าหมายว่าจะไปชิงเอาตัวนางจินตราจากเมืองหมันหยากองโจรของพวกเขาเนี่ยนะครับเดินทางรอนแรมในป่าจนมาถึงเขาปาราปีอีเหนาก็ได้สั่งตั้งค่ายพักแรมอยู่ที่เขาแห่งนี้และแม้พ่อจะส่งคนมาตามกลับบ้านเพราะครบกำหนดเวลา7 วันแล้วก็ตามแต่อีเหนาเนี่ยก็ไม่ยอมกลับนะครับซึ่งขณะที่อีเหนาตั้งค่ายอยู่บนเขาปาราปีนี้เองแหละทุกคนที่เชิงเขาใกล้กันนี้ก็มีค่ายพักแรมของกษัตริย์ต่างเมืองตั้งอยู่ด้วยพวกเขาเนี่ยมากัน3 คนมีท้าวปัญจรากันท้าวปักมางันและท้าวบุตรศินา3 พี่น้องที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากงานแต่งงานของท้าวบุตรศินาและระหว่างทางเนี่ยพวกเขาจึงถือโอกาสตั้งค่ายพักแรมเพื่อเข้าไปพบกับพระฤาษีที่เขาปาราปีในระหว่างที่2 พี่ใหญ่สนทนาธรรมกับพระฤาษีอยู่นั้นแหละครับท้าวบุตรศินาที่เพิ่งแต่งงานมาใหม่ๆเขาก็ขอแยกตัวกลับเข้าค่ายไปพักผ่อนอยู่กับภรรยาแสนสวยของตัวเอง
และตอนนี้เองแหละครับมันก็ได้เกิดเรื่องขึ้นเมื่อประสันตาพี่เลี้ยงคนสนิทของอีเหนาได้ชวนพรรคพวกของตนเองไปต่อนกในป่าแล้วบังเอิญมาเจอกับค่ายพักแรมของกลุ่มอื่นที่เชิงเขาประสันตาจึงได้เข้าไปปะทะคารมกับทหารยามจนเรื่องลุกลามบานปลายเกิดทะเลาะกันรุนแรงและมีการทำร้ายร่างกายจนทหารยามถึงแก่ความตายไปพวกทหารยามที่เหลือจึงรีบหนีไปแจ้งเรื่องกับท้าวบุตรสีนาในทันทีท้าวบุตรสีนาที่กำลังมีความสุขอยู่กับภรรยาพอรู้ว่ามีกองโจรป่าเถื่อนเข้ามาบุกรุกก็โกรธมากเร่งจัดทัพออกไปปราบปรามพวกโจรชั่วในทันทีส่วนประสันตาตัวต้นเรื่องหลังจากที่ฆ่าทหารยามตายไปก็รู้ทันทีว่ากำลังจะเจอศึกใหญ่จึงรีบกลับเข้าค่ายกองโจรเพื่อไปแจ้งเรื่องกับอีเหนาแต่แทนที่อีเหนาจะสั่งลงโทษประสันตาที่ก่อเรื่องวุ่นวายเขากลับสั่งให้นำทัพไปต่อสู้กับท้าวบุตรสีนาจนเกิดศึกรบราฆ่าฟันกันขึ้นกลางป่าใหญ่กองโจรมิสาระเนี่ยนะครับมีฝีมือการรบที่ดีมากทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสู้ไม่ได้เลยจนท้ายที่สุดท้าวบุตรสีนาก็ถูกอีเหนาสังหารจนตายพวกทหารที่เหลือรอดก็ต้องรีบหนีกลับเข้าค่ายไปแจ้งเรื่องแก่ท้าวปัญจรากับท้าวปักมางันที่อาสมของฤาษีและเมื่อสองพี่ใหญ่รู้ว่าน้องชายถูกฆ่าเขาก็โกรธแค้นอย่างมากเลยนะครับกะว่าจะตั้งกองทัพไปสู้กับกองโจรในทันทีแต่พระฤาษีที่รู้ด้วยญาณว่ามิสาระปัญญีนั้นแท้ที่จริงแล้วก็คืออีเหนาผู้เก่งกาจเรื่องการทำสงครามและมันไม่คุ้มค่าเลยที่เจ้าเมืองทั้งสองเนี่ยจะเอาชีวิตไปเสี่ยงสู้กับเขาท้าวปัญจรากันกับท้าวปักมางันจึงตัดสินใจที่จะไม่ต่อสู้ตามคำห้ามปรามของพระฤาษีแต่เลือกที่จะส่งเครื่องบรรณาการไปสงบศึกกับมิสาระปัญญีแทนโดยพวกเขาเนี่ยนะครับได้มอบสการวตีและมายารัศมีธิดาของตนเองให้เป็นชายาของอีเหนาและแม้ว่าอีเหนาเนี่ยจะชื่นชอบทั้งสองนางมากแต่เขาก็พยายามอดใจเอาไว้เพราะอยากจะร่วมหอกับนางจินตราเป็นคนแรกจึงยังไม่ได้ทำอะไรสาวงามทั้งสองนะครับนอกจากนี้ท้าวปักมางันยังมอบสังฆามารตาลูกชายของเขาให้เป็นข้ารับใช้ของอีเหนาด้วยอีเหนาจึงได้รับเอาสังฆามารตามาเป็นน้องชายและให้เขาเดินทางไปร่วมรบด้วยหลังจากเรื่องที่เขาปราตีจบลงชื่อเสียงของกองโจรมิสาระก็เริ่มดังกระชอนไปทั่วดินแดนไม่ว่ากองโจรจะผ่านไปที่เมืองไหนทุกเมืองก็จะไม่คิดต่อสู้เลือกที่จะส่งเครื่องบรรณาการให้กับกองโจรของอีเหนาเสมอจนกระทั่งกองโจรของอีเหนามาตั้งค่ายอยู่ที่หน้าเมืองหมันหยาท้าวหมันหยาที่ยังไม่รู้ว่าจอมโจรมิสาระปัญญีนั้นแท้ที่จริงแล้วก็คืออีเหนามันก็ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวมากก็เลยตั้งใจว่าจะส่งนางจินตราลูกสาวของตนไปเป็นเครื่องบรรณาการเหมือนกับเมืองอื่นๆก่อนหน้านี้แต่พอสืบสาวราวเรื่องจนได้รู้ความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วจอมโจรมิสาระแท้ที่จริงมันก็คืออีเหนาเขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นทันทีเลยนะครับรีบส่งคนออกไปต้อนรับอีเหนาเข้าเมืองมาอย่างยิ่งใหญ่อีเหนาเองจึงเลิกปลอมตัวแล้วเดินทางเข้าเมืองหมันหยามาอย่างสง่างามแต่อีเหนาเนี่ยก็ยังไม่ลืมเรื่องก่อนหน้านี้ที่ท้าวหมันหยาบอกว่าจะยกนางจินตราให้กับเขาทำให้ท้าวหมันหยาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าขายไม่ออกก็เลยจำยอมต้องให้อีเหนาได้อยู่ร่วมกับนางจินตราในที่สุดค่ะและแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่อาจจะปกปิดเป็นความลับได้ไม่นานนักเมืองกุเรปันก็ได้รู้เรื่องของอีเหนาที่ยกทัพไปชิงเอานางจินตรามาเป็นเมียทำเอาท้าวกุเรปันเนี่ยหัวเสียอยู่ไม่น้อยเพราะต้องแบกหน้าหาเรื่องไปขอเลื่อนงานแต่งกับเมืองดาหาอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและก็ต้องพยายามส่งสารเรียกตัวลูกชายให้กลับเมืองด้วยแต่อีเหนาเนี่ยก็ไม่เคยกลับมาเลยยังคงเสพสุขอยู่กับนางจินตรานางสการวตีและนางมายารัศมีเมียทั้ง3ของเขาที่เมืองหมันหยาอย่างสบายใจซึ่งท้าวกุเรปันเนี่ยนะครับพยายามขอลูกชายให้กลับเมืองและก็ขอเลื่อนงานแต่งกับเมืองดาหาออกไปอยู่อีกหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งอีเหนาหมดความอดทนอีเหนาจึงตัดปัญหาโดยการเขียนสารถอนมั่นกับนางบุษบาไปโดยบอกว่าหากใครต้องการจะมาขอบุษบาไปเป็นเมียเนี่ยก็ให้ยกให้เขาไปเลยท้าวกุเรปันที่ได้อ่านสารเนี่ยก็แทบจะเป็นลมเลยนะครับเขาไม่อยากจะยกเลิกงานมั่นหมายกับบุษบาก็เลยเขียนสารขอเลื่อนงานแต่งออกไปอีกครั้ง
แต่ทว่าครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ท้าวดาหาโกรธมากและก็ทนเสียหน้าต่อไปอีกไม่ไหวด้วยความโกรธแค้นที่อีเหนาไม่เห็นค่าของลูกสาวตนเองท้าวดาหาจึงประกาศออกไปว่าจะยกบุษบาให้กับใครก็ตามที่กล้ามาสู่ขอไม่ว่าชายผู้นั้นจะมีฐานะต่ำสักแค่ไหนเขาก็ยินดีที่จะยกให้คำประกาศนี้เองแหละครับสะเทือนไปทั่วทั้งวงเทวาเพราะพวกเขาถือเรื่องของสายเลือดมากๆไม่นานนักครับก็ได้มีเจ้าเมืองต่ำสักคนหนึ่งเดินทางมาสู่ขอบุษบาเขาคนนั้นมีชื่อว่าจรกาเจ้าเมืองผู้ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นชายผู้ไม่งดงามที่สุดเนื่องจากจรกานั้นมีรูปร่างเตี้ยล่ำดำเข้มจมูกใหญ่ผมหยิกเสียงแหบใบหน้ามีรูพุนเหมือนกับแมลงแทะดูไม่หล่อเหลาในสายตาของคนส่วนใหญ่แต่จรกาก็เหมือนกับผู้ชายทั่วๆไปนั่นแหละครับที่อยากจะครองคู่กับหญิงงามซึ่งก่อนหน้านี้นะครับจรกาเนี่ยได้ให้ช่างวาดภาพเดินทางออกไปวาดรูปสาวงามทั่วทั้งดินแดนชวามาให้เขาเลือกเป็นคู่ครองกระทั่งช่างวาดภาพเนี่ยได้มาถึงเมืองดาหาแล้วแฝงตัวเข้าไปวาดรูปของนางบุษบากลับมาให้จรกาจำนวน2 ม้วนแต่ระหว่างทางเนี่ยช่างภาพได้ทำม้วนภาพหล่นหายไป1 ม้วนจรกาจึงได้เห็นโฉมหน้าของบุษบาเพียง1 รูปแต่แค่นั้นมันก็เพียงพอที่จะทำให้จรกาเนี่ยตกหลุมรักบุษบาได้ในทันทีเพราะบุษบานั้นงดงามราวกับนางฟ้านางสวรรค์และประจวบเหมาะพอดีที่นางเนี่ยถูกถอนมั่นพร้อมกับมีประกาศที่จะยกให้กับใครก็ตามที่มาสู่ขอด้วยจรกาจึงมั่นใจว่าตนเองเนี่ยจะได้แต่งงานกับบุษบาอย่างแน่นอนเขารีบตั้งขบวนเดินทางไปยังเมืองดาหาในทันทีเมื่อไปถึงก็รีบเข้าไปสู่ขอบุษบาจากท้าวดาหาและแม้ว่าท้าวดาหาเนี่ยจะรู้ว่าจรกาเป็นเจ้าเมืองที่ต่ำต้อยไม่เหมาะสมกับลูกสาวของตนเองเลยแต่เขาก็ไม่อาจจะกลับคำได้จำใจต้องตอบตกลงยกบุษบาให้กับจรกาไปตามคำสัตย์และจะให้มีงานแต่งงานเกิดขึ้นในเร็ววันข้างหน้าแต่งานแต่งงานของจรกากับบุษบานั้นมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับทุกคนเพราะม้วนภาพของช่างวาดที่หายไปนั้นแท้จริงแล้วมันถูกขโมยไปโดยอสัญญาแดหวาเทวดาต้นตระกูลของวงเทวานั่นเองแหละครับอสัญญาแดหวาที่ตอนนี้โกรธอีเหนาเอามากๆบังอาจไปอยู่กับจินตราและไม่ยอมแต่งงานกับบุษบาคู่ตุนางันหรือคู่มั่นของตนเองถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดต่อวงตระกูลอสัญญาแดหวาจึงเริ่มวางแผนการของเขาโดยการนำเอาม้วนภาพของบุษบาไปไว้ในป่าใกล้ๆกับเมืองกำมังกุหนิงเพราะต้องการจะสั่งสอนอีเหนาจอมเจ้าชู้ที่ผิดสัญญากับนางบุษบาคู่มั่นหมายของตนเองแล้วอสัญญาแดหวาเนี่ยนะครับก็ดลใจให้วิยาสกรรมลูกชายของท้าวกำมังกุหนิงรู้สึกร้อนรนทั้งที่เป็นวันที่อากาศเย็นสบายวิยาสกรรมจึงชักชวนพี่เลี้ยงเข้าไปล่าสัตว์ในป่าด้วยกันและระหว่างนี้เองอสัญญาแดหวาก็แปลงกายเป็นกวางน้อยวิ่งผ่านมาล่อตาล่อใจของเหล่านักล่าวิยาสกรรมและพี่เลี้ยงจึงพากันวิ่งไล่กวางน้อยไปแต่จู่ๆเนี่ยกวางน้อยตัวนั้นก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาพวกเขาและตรงจุดที่กวางหายไปนั่นเองครับวิยาสกรรมก็ได้พบกับม้วนรูปวาดของนางบุษบาวางไว้กลางป่าดงทันทีที่วิยาสกรรมได้เห็นใบหน้าอันงดงามของนางบุษบาในภาพวาดเขาก็เป็นลมไปเลยนะครับเพราะตกตะลึงในความสวยงามของนางในภาพวาดเหล่าพี่เลี้ยงจึงต้องช่วยกันแบกวิยาสกรรมกลับเข้าไปในวังหลวงพอวิยาสกรรมฟื้นขึ้นมาเขาก็ไปร้องขอให้ท้าวกำมังกุหนิงผู้เป็นพ่อให้ไปสู่ขอนางบุษบาหญิงงามในรูปภาพที่เขาพบเจอในป่าให้ทันทีท้าวกำมังกุหนิงเนี่ยก็ตามใจลูกนะครับรีบส่งราชทูตเดินทางไปยังเมืองดาหาเพื่อสู่ขอนางบุษบาให้แต่มันก็ช้าไปนิดนึงครับเพราะตอนนี้เนี่ยท้าวดาหาพ่อของบุษบาได้ยกลูกสาวให้กับจรกาไปแล้วสร้างความไม่พอใจให้กับท้าวกำมังกุหนิงและวิยาสกรรมเป็นอย่างมากที่ถูกปฏิเสธและเมื่อไม่ได้ดั่งใจหวังพวกเขาจึงขอทำสงครามกับเมืองดาหาในทันทีพวกเขาเนี่ยนะครับได้เรียกไพร่พลพี่น้องจากเมืองอื่นๆให้มารวมพลเป็นกองทัพใหญ่เพื่อจะชิงเอานางบุษบามาให้ได้ฝ่ายท้าวดาหาเองก็ไม่ยอมนิ่งดูได้หากเมืองกำมังกุหนิงต้องการสงครามก็ยินดีจะสนองให้ท้าวดาหาจึงส่งสารเรียกกองทัพจากเมืองพี่น้องในวงเทวาทั้งหมดของเขาให้มาร่วมทำสงครามในครั้งนี้
ท้าวกาหลังและท้าวสิงหัสสารีจึงส่งกองทัพใหญ่ของตนเองมาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทางด้านพี่ใหญ่อย่างท้าวกุเรปันก็ได้พิจารณาดูและเห็นสมควรว่าจะเรียกอีเหนาให้มาช่วยทำศึกในครั้งนี้เพราะเห็นว่าอีเหนาเนี่ยเป็นตัวต้นเรื่องไม่ยอมไปแต่งงานกับบุษบาตั้งแต่แรกท้าวกุเรปันจึงส่งสารไปเรียกอีเหนาที่เมืองหมันหยาโดยยื่นคำขาดกับอีเหนาว่าถ้าไม่มาช่วยทำศึกในครั้งนี้จะตัดพ่อตัดลูกกับอีเหนาทันทีอีเหนาที่กำลังมีความสุขกับเมียทั้ง3ที่เมืองหมันหยาเนี่ยนะครับเมื่อได้รับสารจากพ่อก็ต้องคอตกเขาหนักใจมากไม่อยากจะจากนางจินตราไปเลยแต่ก็ไม่มีทางเลือกครับต้องเอ่ยคำร่ำลากับหญิงอันเป็นที่รักเพื่อไปช่วยเมืองดาหาทำศึกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ฝ่ายนางจินตลาเองเนี่ยก็เสียใจมากเช่นกันและนางเนี่ยนะครับก็ยังกลัวว่าหากอีเหนาได้เจอกับนางบุษบาคู่ตุนางงันของตัวเองแล้วอีเหนาจะหลงลืมเธอไปแต่อีเหนาเนี่ยก็ได้ให้คำสัตย์สัญญาครับว่าสิ้นสุดสงครามเมื่อไรเขาจะเดินทางกลับมาที่เมืองหมันหยาในทันทีหลังจากสั่งเสียกันแล้วอีเหนาและสังคามารตาก็พาบริวารทั้งหลายเดินทางกลับสู่เมืองกุเรปันหลังจากที่ไม่ได้กลับบ้านมานานหลายปีก่อนจะจัดเตรียมกองทัพแล้วออกเดินทางไปยังเมืองดาหาเพื่อช่วยทำสงครามกับเมืองกำมังกุนิงต่อไปทันทีที่ท้าวดาหาได้รู้ว่าอีเหนาจะเข้ามาช่วยทำสงครามในครั้งนี้ก็ถึงกับทำให้เขาเนี่ยลืมความโกรธแค้นในอดีตไปทั้งหมดและรู้สึกสบายใจขึ้นมากเพราะความเก่งกาจในการรบของอีเหนานั้นหาที่เปรียบได้ยากเมื่อทั้ง2ฝ่ายเตรียมไพ่พลของตนเองเรียบร้อยแล้วก็พากันยกทัพเข้ามายังสนามรบอันกว้างใหญ่กรูเข้าฟาดฟันกันอย่างดุเดือดฝ่ายอีเหนาผู้นำกองทัพใหญ่เนี่ยนะครับก็ได้เข้าไปปะทะกับท้าวกำมังกุนิงอย่างห้าวหาญส่วนวิยาสกรรมก็เข้าไปประมือกับสังคามารตาการต่อสู้เนี่ยดำเนินไปอย่างดุเดือดจนท้ายที่สุดวิยาสกรรมก็ถูกสังหารไปกลางสนามรบท้าวกำมังกุนิงที่กำลังต่อสู้กับอีเหนาเมื่อเห็นว่าลูกชายของตัวเองตายคาสนามรบเขาก็เสียใจมากจนขาดสติพุ่งเข้าไปห้ำหั่นกับอีเหนาด้วยความโกรธและบ้าคลั่งจนสุดท้ายก็พลาดท่าถูกกฤษของอีเหนาแทงทะลุซวงอกจนตายคาที่เหล่าพี่น้องกองทัพที่เหลืออยู่ในสนามรบเมื่อได้เห็นว่า2พ่อลูกกำมังกุนิงสิ้นแล้วพวกเขาก็ยอมรับความพ่ายแพ้ยอมที่จะถอยทัพกลับไปอีเหนาจึงให้ไพร่พลกำมังกุนิงนำศพเจ้าเมืองและโอรสกลับเมืองไปทำพิธีกรรมตามประเพณีส่วนตนเองก็พาไพร่พลหอบเอาชัยชนะกลับสู่เมืองดาหาอย่างภาคภูมิท้าวดาหาเมื่อรู้ว่าตัวเองชนะสงครามเนี่ยก็ดีใจมากเตรียมงานเฉลิมฉลองให้กับเหล่านักรบอย่างกระเริกฝ่ายอีเหนาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสร้างความบาดหมางกับเมืองดาหาเอาไว้มากมายบัดนี้ก็สามารถยืดอกไปเข้าเฝ้าท้าวดาหาได้อย่างไม่หวาดหวั่นเหมือนเมื่อก่อนในท้องพระโรงนั้นนะครับอีเหนาได้รับคำชื่นชมมากมายจากเจ้าเมืองก่อนที่ท้าวดาหาจะเรียกบุษบาออกมาไหว้อีเหนาในฐานะพี่ชายบุษบาจึงเดินออกมาปรากฏตัวอย่างงดงามและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่อีเหนาได้พบกับคู่ตุนางันของตนเองอีเหนาเนี่ยนะครับเพิ่งจะรู้ว่าบุษบานั้นเป็นหญิงสาวที่งดงามมากตรงสเปคเขาทุกอย่างและเป็นคนที่สวยที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอแม้บุษบาจะยังโกรธแค้นที่ถูกถอนมั่นและไม่ยอมมองหน้าอีเหนาเลยแต่อีเหนาก็หลงรักบุษบาจนหัวปักหัวปั๊มหลงลืมความรักครั้งที่ผ่านมาไปจนหมดสิ้นแต่พออีเหนาได้ฉุกคิดขึ้นมาว่าบุษบากำลังจะแต่งงานกับจรกามันก็ทำให้เขารู้สึกเสียดายและอิจฉาเป็นอย่างมากด้วยเหตุทั้งหมดนี้เองอีเหนาจึงไม่กลับไปยังเมืองหมันหยาตามที่เคยสัญญาเอาไว้กับจินตราพยายามหาข้ออ้างอยู่เมืองดาหาต่อไปเพื่อเดินหน้าจีบบุษบาซึ่งระหว่างที่อีเหนาอยู่ในเมืองดาหานั้นเขาก็คอยหาเรื่องให้บุษบาเนี่ยเกลียดชังจรกาตลอดเลยนะครับและก็ใช้ความสนิทสนมกับศรียตราน้องชายของบุษบามาช่วยเป็นสื่อรักคอยส่งดอกไม้และจดหมายให้บุษบาอยู่เสมอแม้บุษบาจะไม่เคยตอบกลับเลยแต่อีเหนาก็ไม่ยอมแพ้คอยหาโอกาสเข้าหาบุษบาอยู่บ่อยๆจนบุษบาเนี่ยเริ่มปวดหัวและหงุดหงิดกับสิ่งที่อีเหนาทำแต่ก็ไม่นานครับสุภาษิตเขาว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนบุษบาเนี่ยดันเริ่มมีใจให้กับอีเหนาทั้งที่เขาเคยถอนมั่นและตอนนี้ตนเองก็กำลังจะเข้าวิวากับจรกาในเร็ววันเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือแบบนี้อยู่นาน
แม้ผู้ใหญ่อย่างท้าวดาหาและปรไหมสุรีเนี่ยจะมองออกว่าเด็กทั้งสองนั้นมีใจให้กันแล้วแต่พวกเขาก็ไม่ทำอะไรเร่งจัดพิธีวิวาตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับจรกาต่อไปจนงานวิวากำลังจะเริ่มขึ้นอีเหนาที่ไม่สามารถทวงคู่มั่นหมายของตนเองได้ก็เริ่มเศร้าซึมเขาทนไม่ได้นะครับที่จะต้องเห็นบุษบาตกเป็นของผู้อื่นอีเหนาเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดใจไม่เป็นอันกินอันนอนจนสุดท้ายก็ล้มป่วยลงอย่างหนักเป็นเหตุให้งานแต่งงานของบุษบากับจรกาต้องถูกเลื่อนออกไปอีกนิดนึงเพราะทุกคนเนี่ยกลัวว่าอีเหนาจะป่วยตายกลางงานและทันทีที่อีเหนารู้ว่างานวิวาถูกเลื่อนเขาก็ดีใจเกินหน้าเกินตาจนหายป่วยเป็นปลิดทิ้งเพราะตนเองเนี่ยเริ่มมีความหวังที่จะได้อยู่กับบุษบาแล้วทันใดนั้นแหละครับแผนชิงนางบุษบาก็ผุดขึ้นมาในหัวของอีเหนาเขามอบหมายหน้าที่ให้สังฆามารตาพาบริวารไปเตรียมเรือนหอเอาไว้ในถ้ำลึกจัดตกแต่งถ้ำด้วยแก้วแหวนเงินทองและเครื่องประดับทองมากมายรวมถึงจัดสวนยอมเตรียมอ่างน้ำในโถงถ้ำเอาไว้อย่างดีหลังจากที่สังฆามารตาจัดการเนรมิตเรือนหอในถ้ำจนกลายเป็นถ้ำทองแล้วอีเหนาก็ทำทีเป็นขออนุญาตท้าวดาหาเพื่อเข้าไปในป่าในระหว่างที่เขากำลังจัดงานวิวาท้าวดาหาเนี่ยก็เข้าใจว่าอีเหนาอยากจะเข้าป่าไปทำใจเรื่องบุษบาก็เลยตกลงให้ไปโดยที่ไม่ขัดข้องอะไรจนกระทั่งวันแต่งงานของจรกากับบุษบามาถึงแขกบ้านแขกเมืองเจ้าเมืองทั้งหลายเนี่ยนะครับต่างก็แห่แหนเข้ามาร่วมงานกันอย่างหนาแน่นทางด้านอีเหนาก็เริ่มแผนการที่วางเอาไว้พาพี่เลี้ยงและบริวารปลอมตัวเข้าไปในเมืองดาหาแล้วก่อจลาจลจุดไฟเผาโรงมหรสพจนวุ่นวายไปหมดฝ่ายจรกาเจ้าบ่าวในงานเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ในการนำพรรคพวกและทหารไปช่วยกันดับไฟเปิดโอกาสให้อีเหนาปลอมตัวเป็นจรกาแอบไปอุ้มเอานางบุษบาออกจากห้องบายันกับประเสรันสองพี่เลี้ยงคนสนิทของบุษบาก็ไม่ทันเอะใจคิดว่าจรกาเนี่ยกำลังจะพาเจ้าสาวไปยังที่ปลอดภัยทั้งสองจึงพากันวิ่งตามไปโดยไม่ขัดขืนก่อนจะพากันขึ้นรถม้าที่ประสันตาเตรียมเอาไว้แล้วหนีออกไปจากเมืองจนกระทั่งถึงหน้าถ้ำทองจรกาตัวปลอมก็เฉลยว่าตัวเขาเนี่ยคืออีเหนาแม้บุษบาจะแอบดีใจอยู่บ้างแต่เธอก็ยังโกรธอีเหนาอยู่ดีนะครับที่ลักพาตัวเธอออกมาแบบนี้ทั้งสองจึงได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันโดยมีเหล่าพี่เลี้ยงและบริวารทั้งหลายเฝ้าอยู่หน้าถ้ำอีเหนาเนี่ยนะครับพยายามใช้คารมหวานๆออดอ้อนง้อบุษบาอยู่นานจนกระทั่งบุษบาใจอ่อนยอมร่วมหอเป็นผัวเมียกันไปในที่สุดครับทางฝ่ายเมืองดาหานะครับหลังจากที่ทุกคนช่วยกันดับไฟจนทุกอย่างกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วพวกเขาก็พบว่าบุษบากับพี่เลี้ยงอีกสองนางหายตัวไปโดยมีผู้พบเห็นว่าจรกาเนี่ยเป็นคนอุ้มนางบุษบาออกไปจากเมืองแต่จรกาตัวจริงเนี่ยก็ปฏิเสธว่าตนไม่ได้ทำแบบนั้นทุกคนจึงพากันสงสัยว่าอาจจะเป็นฝีมือของอีเหนาที่เป็นคนก่อเรื่องในครั้งนี้แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานเอาผิดอะไรได้จรกานี่โกรธจัดมากๆเลยนะครับที่โดนขโมยเจ้าสาวไปเขารีบออกจากเมืองไปตามหาความจริงที่ค่ายพักแรมของอีเหนาในป่าทันทีแต่อีเหนาและบริวารเนี่ยก็ไหวตัวทันรีบเอาบุษบาและพี่เลี้ยงทั้งสองไปซ่อนตัวเอาไว้อย่างดีในขณะที่อีเหนาออกมารับหน้าแสดงละครให้จรกาเนี่ยเห็นว่าเขาเนี่ยเสียใจมากเช่นกันเมื่อได้รู้ข่าวว่าบุษบาหายตัวไปและเพื่อความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นอีเหนาก็สัญญานะครับว่าเขาจะออกไปตามหาบุษบาด้วยความเจ้าเล่ห์ของอีเหนาเนี่ยหลอกจรกาจนเชื่อสนิทใจเลยนะครับและก็เลิกสงสัยอีเหนาไปในที่สุดจรกาจึงรีบกลับเข้าเมืองดาหาแล้วพากันออกไปตามหาบุษบาต่อฝ่ายอีเหนาที่เห็นว่าทุกคนเริ่มสงสัยตัวเองเขาก็เลยซ่อนตัวบุษบาเอาไว้ในถ้ำทองต่อไปส่วนตัวเองเนี่ยก็กลับเข้าเมืองดาหาไปพร้อมกับสังฆามารตาเพื่อไปแสดงตัวไม่ให้มีคนสงสัยอีเหนาเนี่ยนะครับแสดงความเศร้าโศกเสียใจกับการหายไปของบุษบาต่อหน้าท้าวดาหาซึ่งข้างๆนั้นเองก็มีท้าวกุเรปันที่มาร่วมงานแต่งนั่งอยู่ด้วยแน่นอนครับว่าการละครของอีเหนาเนี่ยไม่อาจจะตบตาท้าวดาหาและท้าวกุเรปันผู้เป็นพ่อได้ทั้งสองกษัตริย์เนี่ยมั่นใจมากว่าอีเหนานี่แหละที่เป็นคนพาตัวบุษบาไป
แต่ท้าวดาหาที่เห็นว่าทั้งคู่นั้นเป็นคู่ตุนางันกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาก็เลยเลือกที่จะเงียบไม่เอะอะอะไรส่วนท้าวกุเรปันเนี่ยก็ไม่อยากจะยุ่งปล่อยให้บุษบากับอีเหนาจัดการกันเองแต่ท้าวกุเรปันเนี่ยก็ไม่อาจจะปล่อยให้จรกาวิ่งตามหาความว่างเปล่าได้ท้าวกุเรปันจึงไปสู่ขอนางจินดาสารีธิดาจากเมืองสิงหัสสารีให้มาเป็นเจ้าสาวของจรกาแทนปัญหาของจรกาจึงจบลงแต่เพียงเท่านี้เหลือก็แต่ปัญหาของอีเหนาจอมเจ้าเล่ห์หลังจากที่ทุกคนในเมืองดาหาไม่ได้สงสัยอีเหนาแล้วอีเหนาก็แกล้งตั้งทัพออกตามหานางบุษบาโดยมีวิยดาน้องสาวตัวน้อยเนี่ยร่วมเดินทางไปด้วยแต่ทว่าละครในตอนตามหานางบุษบาแบบหลอกๆเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงครับทุกคนเมื่ออสัญญแดหวาเทวดาต้นตระกูลแห่งวงเทวาเกิดโกรธปรี๊ดขึ้นมาอีกครั้งเพราะไม่พอใจกับการกระทำของอีเหนาและเพื่อจะแก้เผ็ดอีเหนาอสัญญแดหวาจึงเดินทางลงมายังเมืองมนุษย์อีกครั้งเพื่อเริ่มแผนการต่อไปของเขาฝ่ายนางบุษบากับพี่เลี้ยงที่ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำทองเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนางก็ไม่อยากจะทนรออยู่เฉยๆนะทุกคนบุษบาจึงชักชวนสองพี่เลี้ยงออกมาจากถ้ำแล้วก็ชวนให้ประสันตาและกระตาหลาพี่เลี้ยงของอีเหนาขับรถม้าออกไปเที่ยวป่าด้วยกันแต่ระหว่างที่ประสันตากับกระตาหลากำลังพารถม้าหยุดพักที่ริมแม่น้ำเพื่อที่จะให้น้ำกับม้าที่กำลังเหนื่อยตอนนี้เองแหละครับอสัญญแดหวาได้บันดาลลมพายุขนาดใหญ่พัดเข้ามาใส่พวกเขาสองพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับตัวปลิวลอยไปเกาะกับต้นไม้ส่วนราชรถที่มีบุษบาและพี่เลี้ยงอยู่ด้านในก็ถูกลมพายุพัดลอยขึ้นฟ้าหายไปในกลีบเมฆบุษบากับสองพี่เลี้ยงเนี่ยตกใจกันมากๆเลยนะครับพวกเธอถูกลมของอสัญญแดหวาหอบลอยไปบนอากาศอย่างรวดเร็วจนกระทั่งราชรถปลิวมาถึงเมืองประมอตันอสัญญแดหวาก็ปรากฏกายต่อหน้าบุษบาและพี่เลี้ยงบอกเหตุผลกับพวกนางว่าทำไมจะต้องพรากบุษบามาจากอีเหนาอสัญญแดหวาเนี่ยนะครับให้บุษบาปลอมตัวเป็นผู้ชายพร้อมกับมอบกริดสลักชื่อให้ว่าอุณากันและพี่เลี้ยงทั้งสองนางก็ต้องปลอมตัวและเปลี่ยนชื่อด้วยแต่แค่นี้นะครับมันยังไม่สะสมกับการแก้เผ็ดอีเหนาอสัญญแดหวาจึงร่ายคำสาปขึ้นมาให้อีเหนากับบุษบาเนี่ยไม่มีทางที่จะจำกันได้จนกว่าที่อีเหนาบุษบาศรียตราและวิยดาจะมาอยู่ในเมืองเดียวกันเมื่อสาปเสร็จแล้วอสัญญแดหวาก็ร่ำลาลูกหลานกลับขึ้นสู่วิมานบนสวรรค์ดังเดิมปล่อยให้บุษบาในร่างอุณากันและสองพี่เลี้ยงอยู่ในป่าต่อไปทั้งสามสาวที่ปลอมตัวเป็นชายเนี่ยก็อยู่ในป่าได้ไม่นานนักครับอสัญญแดหวาก็ดลใจให้ท้าวประมอตันผู้เป็นเจ้าเมืองให้รุ่มร้อนอยากจะเข้าป่าท้าวประมอตันพร้อมด้วยบริวารจึงพากันเสด็จประพาสป่าจนมาเจอกับบุษบาและสองพี่เลี้ยงท้าวประมอตันเนี่ยนะครับรู้สึกรักและเอ็นดูบุษบาเหมือนกับลูกชายอย่างบอกไม่ถูกและเมื่อได้พูดคุยทำความรู้จักกันแล้วท้าวประมอตันที่ยังไม่มีลูกหลานก็เลยตัดสินใจรับเอาบุษบาหรืออุณากันเนี่ยมาเป็นลูกชายบุญธรรมให้การดูแลอย่างดีประหนึ่งกับลูกชายแท้ๆของตนเองและก็หวังเอาไว้เลยนะครับว่าอนาคตเนี่ยจะยกเมืองให้กับอุณากันปกครองอีกด้วยฝ่ายอีเหนาจอมเจ้าเล่ห์หลังจากที่แซงตั้งขบวนตามหานางบุษบาออกมานอกเมืองแล้วเขาก็รีบไปหาบุษบาในถ้ำทองทันทีแต่พอมาถึงเนี่ยประสันตากับกระตาหลากลับแจ้งข่าวร้ายว่าบุษบาพร้อมกับพี่เลี้ยงถูกลมหอบขึ้นฟ้าหายไปแล้วอีเหนาที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เสียใจหนักจนเป็นลมไปเลยนะครับจากที่จะแกล้งตามหาบุษบากลายเป็นว่าจะต้องออกตามหาเธอจริงๆพออีเหนาได้สติกลับคืนมาแล้วเขากับบริวารทั้งหมดจึงพากันปลอมตัวเป็นกลุ่มโจรมิสาระปัญญีอีกครั้งโดยให้วิยดาน้องสาวที่ติดตามมาด้วยเนี่ยปลอมตัวเป็นน้องสาวโจรที่ชื่อว่าเกณฑ์หลงหนึ่งลัดกองโจรมิสาระปัญญีออกเดินทางตามหานางบุษบาไปยังทิศที่พี่เลี้ยงเห็นบุษบาเป็นครั้งสุดท้าย
จนเวลาผ่านไปหลายปีอีเหนาที่เคลื่อนพลตามหานางบุษบาไปตามเมืองต่างๆทั่วทั้งดินแดนชวาไปจนถึงท่าบาหลีต่อไปจนถึงเมืองมะละกาซึ่งระหว่างทางเนี่ยนะครับพวกเขาไม่ใช่แค่ตามหาคนเฉยๆนะครับทุกคนแต่ได้บุกยึดเอาเมืองเล็กเมืองน้อยที่ผ่านมาให้มาเป็นเมืองขึ้นของตนเองด้วยและแต่ละเมืองที่ไปบุกเนี่ยก็จะส่งเครื่องบรรณาการเป็นบุตรและธิดามาให้เป็นเฉลยศึกของอีเหนาอยู่หลายคนและแม้ว่าอีเหนาจะได้นางกัญจนาธิดาจากเมืองวังกันซึ่งมีใบหน้าที่คล้ายคลึงกับบุษบามากๆมาเป็นฉายาแต่ก็ยังไม่อาจทำให้อีเหนาคลายความคิดถึงที่มีต่อบุษบาได้เลยหลังจากที่อีเหนาเดินทางมาไกลแสนไกลแต่ก็ยังหาบุษบาไม่เจอเขาก็ได้มาเจอกับพระฤาษีอายันดาบทที่เขาปัจจางันอีเหนาก็เลยตัดสินใจออกบวชเป็นอายันพร้อมกับบริวารทั้งหลายที่ติดตามมาเพื่อหวังว่าการบวชเนี่ยจะทำให้เขาได้คลายความคิดถึงที่มีต่อนางบุษบาลงได้บ้างและหวังว่ากุศลในครั้งนี้จะทำให้เขาได้พบกับนางบุษบาได้ในเร็ววันนี้ครับอีเหนามุ่งมั่นอย่างมากเลยนะครับกับการบำเพ็ญตนเพื่อหวังว่าผลบุญที่เขาทำจะหนุนนำให้เขาได้พบกับบุษบาเร็วขึ้นความตั้งใจแน่วแน่ของอีเหนานี้เองล่ะครับส่งผลให้อสัญญแดหวาเทวดาต้นตระกูลแห่งวงเทวาเกิดร้อนรุ่มอสัญญแดหวาก็เลยใจอ่อนเห็นสมควรแก่เวลาที่จะให้บุษบาเนี่ยเดินทางมาพบกับอีเหนาได้แล้วอสัญญแดหวาจึงแปลงกายลงไปหาอุณากันหรือบุษบาในร่างผู้ชายที่เมืองประมอตันเพื่อแจ้งข่าวว่าขณะนี้เนี่ยอีเหนากำลังตามหาบุษบาไปทั่วทั้งดินแดนชวาขอให้บุษบาเนี่ยเดินทางไปยังทิศตะวันออกเพื่อที่จะพบกับเขาฝ่ายบุษบาที่คิดถึงอีเหนาอยู่ทุกวันก็ไม่รีรอรีบไปขออนุญาตท้าวประมอตันโดยอ้างกับพ่อบุญธรรมว่าจะออกไปตามหาหญิงงามมาเป็นคู่ครองท้าวประมอตันได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากเลยนะครับอนุญาตให้ลูกชายเนี่ยไปหาลูกสะใภ้ได้ตามใจชอบบุษบาจึงได้ออกเดินทางไปพร้อมกับกองทัพใหญ่ที่พ่อเตรียมให้พวกเขาเดินทางรอนแรมตั้งค่ายในเมืองต่างๆอยู่นานจนได้มาตั้งค่ายพักแรมกันอยู่ในเขตเมืองปตาหรัมขุนด่านเมืองปตาหรัมเนี่ยนะครับก็ดันเข้าใจผิดคิดว่ากองทัพจากเมืองประมอตันเนี่ยเป็นโจรมาบุกรุกขุนด่านเมืองปตาหรัมจึงรีบรวบรวมกำลังพลแล้วออกไปต่อสู้ป้องกันเมืองทันทีแต่ทว่าพวกเขากลับถูกทหารของบุษบาฟาดฟันจนยับเยินหนีกลับเมืองไปพอท้าวปตาหรัมผู้เป็นเจ้าเมืองรู้เรื่องเขาก็ต่อว่าขุนด่านเมืองอย่างนักที่ไม่รู้ว่าอุณากันเนี่ยเป็นถึงเจ้าชายเมืองประมอตันและเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องบาดหมางกันขึ้นท้าวปตาหรัมและเจ้าเมืองอื่นๆในระแวกเดียวกันจึงรีบยอมจำนนแล้วขอเป็นเมืองขึ้นของอุณากันแต่โดยดีส่งเครื่องบรรณาการและสมบัติมากมายพร้อมด้วยโอรสธิดาของตนเองให้กับเมืองประมอตันเพื่อสงบศึกด้วยและเพื่อไม่ให้กองทัพของพ่อสงสัยบุษบาจึงต้องหาใครสักคนมาเป็นชายาซึ่งหนึ่งในธิดาเฉลยศึกของบุษบานั้นนะครับมีนางกุสุมาจากเมืองล่าสัมคู่ตุนางันของสังคามารตาน้องชายบุญธรรมของอีเหนารวมอยู่ด้วยแต่บุษบาที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยจึงเห็นว่ากุสุมาเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นชายาของตนก็เลยเข้าหานางใช้คารมแพรวๆเนี่ยเกี่ยวกุสุมาให้หลงไหลแต่พอตกลงปลงใจกันแล้วนะครับบุษบาก็อ้างกับนางกุสุมาว่าตนเองจะต้องถือเพศพรหมจรรย์ไม่อาจจะร่วมหลับนอนกับใครได้เป็นเวลานาน3 ปีกุสุมาเนี่ยก็เชื่อใจไม่คิดสงสัยอะไรในตัวของสามีหลังจากที่บุษบาได้ชายาตามที่อ้างต่อท้าวประมอตันแล้วเธอก็เคลื่อนทัพออกเดินทางต่อจนกระทั่งมาถึงเขาปัจจางันที่ตั้งอาสมของอีเหนาตอนนั้นเองล่ะครับบุษบาก็มีโอกาสได้พบกับเกณฑ์หลงหนึ่งรัฐหรือวิยดาน้องสาวของอีเหนาแน่นอนครับว่าพวกเธอเนี่ยจดจำกันไม่ได้เลยแม้แต่น้อยเพราะคำสาปของอสัญญแดหวานั้นได้บังตาเอาไว้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับทั้งคู่ก็ยังคุยกันถูกคอวิยดาจึงเชิญให้บุษบาและบริวารเนี่ยไปพบกับอีเหนาที่อาสมแต่ก็ด้วยคำสาปที่ยังคงทำงานอยู่อีเหนากับบุษบาเนี่ยก็ยังจำกันไม่ได้
แม้จะรู้สึกคุ้นเคยกันมานานพวกเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่คนที่ตามหาหรือเปล่ากระทั่งบุษบาเนี่ยเอ่ยขึ้นมาว่ากำลังจะเดินทางต่อไปยังเมืองกาหลังอีเหนาจึงคิดว่าจะแอบตามไปสืบหาความจริงว่าอุณากันผู้นี้เนี่ยใช่บุษบาอย่างที่เขาคิดหรือเปล่าเมื่อบุษบาร่ำลาและออกเดินทางไปแล้วอีเหนาพร้อมกับไพร่พลทั้งหมดก็พากันสึกออกจากการเป็นอายันปลอมตัวเป็นกองโจรดังเดิมแล้วมุ่งหน้าตรงสู่เมืองกาหลังทันทีไม่นานครับกองทัพของบุษบาก็ไปถึงเมืองกาหลังซึ่งเธอเนี่ยก็ไปเข้าเฝ้าท้าวกาหลังและปาไหมสุรีตามประเพณีท้าวกาหลังและปาไหมสุรีเองเนี่ยก็รู้สึกรักใคร่เอ็นดูอุณากันอย่างบอกไม่ถูกเพราะเขามีหน้าตาละไม้คล้ายกับบุษบาผู้เป็นหลานสาวมากๆทั้งสองก็เลยขอรับเอาอุณากันเนี่ยมาเป็นลูกบุญธรรมให้เขาได้เป็นน้องชายของนางสการะหนึ่งรัฐและพี่ชายของบุษบารากาด้วยแต่หลังจากนั้นไม่นานครับกองโจรมิสาระปัญญีหรืออีเหนาเนี่ยก็เดินทางมาถึงเมืองกาหลังแล้วก็ไปเข้าเฝ้าท้าวกาหลังตามประเพณีเช่นกันและแม้จะเป็นโจรนะครับท้าวกาหลังก็ไม่ได้รังเกียจเลยกลับรู้สึกรักใคร่เอ็นดูเหมือนกับหลานชายที่ชื่ออีเหนาและรับมิสาระปัญญีเป็นลูกบุญธรรมอีกหนึ่งคนเลี้ยงดูให้เขาได้อยู่สุขสบายเหมือนกับอุณากันทุกอย่างซึ่งระหว่างที่อยู่ในเมืองกาหลังนี้เองล่ะครับมีสาระปัญญีที่สงสัยว่าอุณากันเนี่ยอาจจะเป็นบุษบาเขาก็คอยกลั่นแกล้งหยอกล้อเรียกหาอุณากันอยู่ตลอดบุษบาที่กลัวว่ามิสาระปัญญีจะสงสัยว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้หญิงก็จำเป็นที่จะต้องทำตามไปหาเขาตามที่เขาเรียกหาทุกครั้งเพื่อไม่ให้เป็นที่ต้องสงสัยจนกระทั่งบุษบาเนี่ยคิดว่าคงไม่ได้เจออีเหนาที่นี่แล้วเธอจึงตัดสินใจที่จะกลับเมืองประมอตันแต่มิสาระปัญญีเนี่ยก็ไม่ยอมให้ไปไหนนะทุกคนยื้อให้อยู่ต่อตลอดโดยการชักชวนให้แข่งไก่ชนมั่งหาเรื่องต่อสู้หากิจกรรมมาแข่งขันเพื่อถ่วงเวลาอยู่ตลอดอุณากันหรือบุษบาเนี่ยจึงต้องอยู่ที่เมืองกาหลังต่อไปแต่ระหว่างนี้เองเมืองจะมาหราอีกเมืองสำคัญในดินแดนชวาก็ได้สูญเสียปรไหมสุรีท้าวจะมาหรากษัตริย์ผู้ปกครองเมืองเนี่ยก็โศกเศร้ามากจนไม่ทำการทำงานชาวเมืองจึงต้องเดือดร้อนกันไปทุกหย่อมย่าเหล่าเสนาบดีทั้งหลายเนี่ยจึงเสนอกันว่าจะหาธิดาแสนสวยสักคนหนึ่งขึ้นมาเป็นปรไหมสุรีของท้าวจะมาหราแทนองค์เก่าและพวกเขาก็ได้ข้อสรุปว่าจะให้เจ้าเมืองเนี่ยไปสู่ขอนางสการะหนึ่งรัฐธิดาของท้าวกาหลังมาเป็นปรไหมสุรีซึ่งท้าวจะมาราเนี่ยก็เห็นชอบด้วยนะครับแม้จะรู้ดีว่านางสการะหนึ่งรัฐนั้นมีคู่ตุนางันอยู่แล้วไม่นานนักครับการสู่ขอจากเมืองจะมาราก็มาถึงเมืองกาหลังโดยในสารดังกล่าวเนี่ยได้เขียนกำกับเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าหากเมืองกาหลังไม่ยอมยกลูกสาวให้เนี่ยก็จะก่อสงครามทันทีท้าวกาหลังเนี่ยโกรธมากเลยนะครับเขาจะไม่ยอมยกลูกสาวที่มีคู่มั่นอยู่แล้วให้กับท้าวจะมาราเด็ดขาดสงครามจึงต้องเกิดขึ้นแต่ท้าวกาหลังเนี่ยก็ไม่กลัวเลยแม้แต่น้อยเพราะมีโจรมิสาระปัญญีและอุณากันเป็นผู้นำทัพฝ่ายท้าวจะมาราเองก็ได้ท้าวปกาหลันน้องชายยกทัพมาร่วมต่อสู้ด้วยเมื่อสงครามเริ่มขึ้นอีเหนาก็ยุยงให้บุษบาเนี่ยเป็นผู้นำทัพออกไปรบนะครับกะว่าจะพิสูจน์ว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่กลายเป็นว่าบุษบาหรืออุณากันเนี่ยคล่องแคล่วในการต่อสู้มากแถมยังมีอสัญญาแดหวาลงมาช่วยรบด้วยสุดท้ายบุษบาก็สามารถสังหารท้าวจะมาราได้ในที่สุดฝ่ายอีเหนาเองก็สังหารท้าวปกาหลันในสนามรบเช่นกันสงครามครั้งนี้จึงจบลงด้วยชัยชนะของเมืองกาหลังสงครามและชัยชนะครั้งนี้เองล่ะครับทำให้อีเหนาได้มีโอกาสพบกับนางสการะหนึ่งรัฐธิดาของท้าวกาหลังเป็นครั้งแรกเขาเนี่ยเกิดอาการตกหลุมรักขึ้นมาทันทีเลยนะครับทั้งที่รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเธอนั้นมีคู่หมายอยู่แล้วแต่อีเหนาก็ไม่ทิ้งลายเสือเดินหน้าจีบนางสการะหนึ่งรัฐอย่างเต็มที่ทั้งเขียนเพลงส่งดอกไม้ให้นางทุกวันจนนางสการะหนึ่งรัฐเนี่ยหวั่นไหวเริ่มมีใจให้กับอีเหนาและนอกจากอีเหนาแล้วนะครับสังฆามารตาที่ติดตามอีเหนามาจนถึงตอนนี้ก็ไปตกหลุมรักนางกุสุมาชายาหลอกๆของบุษบาด้วยและสังฆามารตาเนี่ยก็สงสัยอยู่ตลอดเวลานะครับว่าอุณากันเนี่ยคือบุษบาแน่ๆเขาจึงพยายามหาทางพิสูจน์อยู่ตลอด
และตั้งแต่ที่สงครามจบลงไปพี่เลี้ยงบายันกับประเสรันก็เริ่มสังเกตเห็นว่าบุษบาเนี่ยเริ่มเป็นสาวเต็มตัวมีสวดทรงองค์เอวและความเป็นหญิงที่ชัดเจนมากขึ้นพวกเธอจึงจำเป็นจะต้องพาบุษบากลับไปที่เมืองประมอตันให้เร็วที่สุดก่อนที่จะถูกจับได้ซึ่งบุษบาเองเนี่ยก็เห็นด้วยพวกเธอจึงรีบร่ำลาท้าวกาหลังและประไหมสุรีกล่าวลาพวกเขาที่เลี้ยงดูตนเองอย่างดีแล้วก็จัดขบวนออกเดินทางกลับไปที่เมืองประมอตันแต่ระหว่างทางกลับบ้านนี้เองนะทุกคนบุษบาและพี่เลี้ยงก็เห็นว่าจอมโจรมิสาระปัญญีเนี่ยจะต้องตามไปรังควานถึงเมืองประมอตันแน่และอาจจะทำให้ความลับแตกได้พวกเธอจึงตัดสินใจหนีขบวนโดยเขียนจดหมายร่ำลาท้าวประมอตันเอาไว้ว่าพวกเธอเนี่ยจะต้องไปอยู่กับอสัญญแดหวาบนสวรรค์แล้วเมื่อหนีจากขบวนมาได้แล้วทั้ง3นางก็พากันไปพักอยู่ที่เขาตะหลากันซึ่งที่นั่นมีอาสมเก่าๆอยู่หลังหนึ่งบุษบาและ2พี่เลี้ยงจึงตัดสินใจบวชเป็นแอหนังหรือนางชีอยู่ที่เขาตะหลากันตั้งแต่นั้นเมื่อจบเรื่องจากเมืองประมอตันกับเมืองกาหลังแล้วนะครับขอย้อนกลับมาที่เมืองดาหากันบ้างหลังจากที่บุษบาหายตัวไปและอีเหนาได้ออกเดินทางตามหานางตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยไปยาวนานกว่า7 ปีแล้วท้าวดาหาเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งดูดายให้คนไปติดตามหาข่าวอยู่เสมอเช่นเดียวกันกับศรียตราที่ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้วศรียตราจึงตัดสินใจขอลาพ่อกับแม่เพื่อออกเดินทางไปตามหาอีเหนากับบุษบาที่ยังไม่กลับมาสักทีท้าวดาหาเนี่ยก็ไม่ขัดข้องศรียตราจึงได้นำกำลังจำนวนหนึ่งปลอมตัวเป็นโจรป่าโดยใช้ชื่อว่าย่าหรันปันหยีเดินทางลัดเลาะไปตามป่าเขาสืบหาเบาะแสของอีเหนาและบุษบาอย่างมุ่งมั่นจนอสัญญแดหวาที่เฝ้าดูอยู่เกิดความสงสารก็เลยแอบช่วยนิดนึงโดยการเสกนกยูงตัวหนึ่งให้บินผ่านหน้าขบวนของศรียตราเมื่อศรียตราได้เห็นก็นึกอยากจะได้นกตัวนั้นก็เลยตัดสินใจนำขบวนติดตามไปจับนกยูงแต่ทำยังไงก็ไม่สามารถจับตัวมันได้เลยครับจนกระทั่งนกยูงเนี่ยหลอกล่อพวกเขาให้มาจนถึงเมืองกาหลังนกยูงตัวนั้นมันก็อันตรธานหายไปศรียตราจึงคิดว่าอสัญญแดหวาเนี่ยคงมาช่วยนำทางให้แน่ๆเขาจึงตัดสินใจนำขบวนเข้าไปในเมืองกาหลังและท้าวกาหลังเองเนี่ยก็ต้อนรับย่าหรันปันหยีเป็นอย่างดีเลยนะทุกคนที่นี่เองแหละครับศรียตราหรือย่าหรันปันหยีก็ได้พบกับอีเหนาในคราบของจอมโจรมิสาระแม้ทั้งคู่จะจำกันไม่ได้เพราะคำสาปของอสัญญแดหวาแต่2พี่น้องก็รู้สึกผูกพันและสนิทสนมกันได้อย่างรวดเร็วในฐานะที่เป็นโจรเหมือนกันความสนิทสนมนี้นะครับทำให้ศรียตราเนี่ยได้พบและตกหลุมรักกับนางเกณฑ์หลงน้องสาวของจอมโจรมิสาระซึ่งแท้ที่จริงแล้วก็คือวิยดาคู่ตุนางงันของตัวเองนั่นแหละทุกคนที่ตอนนี้เนี่ยก็โตเป็นสาวแล้วด้วยศรียตราที่ตอนนี้กำลังปลอมตัวเป็นโจรอยู่ก็ไม่กล้าเข้าหาได้แต่แอบวาดรูปคู่แล้วแอบส่งไปให้กับเกณฑ์หลงอย่างลับๆโดยมีสังฆามารตาเนี่ยคอยช่วยเหลือเพราะสังฆามารตาเนี่ยแหละครับที่มองออกว่าใครเป็นใครแต่ก็งงอยู่นะครับว่าทำไมพวกเขาถึงจำกันไม่ได้แต่วิยดาหรือเกณฑ์หลงที่เข้าใจว่าศรียตราเป็นโจรนางก็เลยไม่คิดที่จะรับรักเลยจนกระทั่งวันหนึ่งอีเหนาหนุ่มเจ้าชู้คิดจะปีนเข้าห้องนางสการะหนึ่งรัตที่ตัวเองกำลังตามจีบอยู่สังฆามารตาจึงใช้โอกาสนี้แอบช่วยให้ศรียตราปีนเข้าห้องของวิยดาในปราสาทของอีเหนาจนศรียตราเนี่ยสามารถอุ้มเอาวิยดากลับไปที่ห้องตัวเองได้สำเร็จแม้วิยดาจะพยายามโวยวายไม่ยอมเข้าใกล้ศรียตราเลยก็ตามแต่ศรียตราก็พยายามหวานล้อมอย่างเต็มที่เพื่อที่จะขอรักจากนางวิยดาฝ่ายอีเหนาที่กำลังปีนเข้าห้องสาวเช่นเดียวกันแต่ก็กลับโดนพี่เลี้ยงขัดจังหวะแล้วมาแจ้งว่าวิยดาหายตัวไปอีเหนาก็เลยต้องล้มเลิกแผนการแล้วรีบไปตามหาน้องสาวจนได้รู้ว่าโจรย่าหรันหรือศรียตราเนี่ยเป็นคนลักพาตัวไปอีเหนาก็มุ่งตรงไปยังปราสาทของเขาทันทีศรียตราที่กำลังพยายามออดอ้อนวิยดาอยู่ก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อนแล้วออกมารับหน้ากับอีเหนาจนเกิดการต่อสู้กันขึ้นทั้งคู่เนี่ยนะครับนำกฤษคู่กายซึ่งได้จากอสัญญแดหวาออกมาต่อสู้กันแต่อาวุธของพี่น้องในวงเทวาไม่อาจจะทำร้ายกันได้ทุกครั้งที่กฤษ2 เล่มกระทบกันก็จะเกิดไฟสีแดงลุกโชนขึ้นทุกครั้ง
การต่อสู้ของสองพี่น้องเนี่ยกินเวลาอยู่นานนะครับจนท้าวกาหลังต้องเข้ามาห้ามและไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองคนแยกย้ายกลับที่พักของตนเองอีเหนาจึงพาตัวน้องสาวกลับปราสาทไปพร้อมกับความสงสัยเรื่องเปลวไฟที่เกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้กับโจรย่ารั้นสังคามารตาที่มองทุกอย่างออกตั้งแต่แรกแล้วก็แนะนำให้อีเหนาเนี่ยไปขอพบกับศรียตราแล้วก็ขอดูชื่อบนกริดสิจะได้รู้ว่าเจ้าของกริดเนี่ยชื่ออะไรกันแน่เมื่ออีเหนาและศรียตรามาพบกันและดูชื่อบนกริดทั้งสองจึงได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของกันและกันอีเหนาก็เลยไม่คิดที่จะขัดขวางความรักของศรียตราอีกเพราะวิยดาเนี่ยก็เป็นคู่ตุนางานของศรียตราอยู่แล้วและเมื่อวิยดาได้รู้ว่าศรียตราคือคู่ตุนางานของตนเองเธอก็เปิดใจยอมรับศรียตราให้ปีนเข้ามาในห้องและก็ตกลงปลงใจเป็นผัวเมียกันนับตั้งแต่นั้นเมืองกาหลังจึงกลับสู่ความสงบสุขอีกครั้งแต่ทว่าห่างไปจากเมืองกาหลังนั้นนะครับยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองมะงาดาซึ่งท้าวมะงาดาเจ้าเมืองเนี่ยมีลูกสาวแสนสวยชื่อว่านางดาราหวันที่มีคู่ตุนางานและกำลังจะแต่งงานเร็วๆนี้แต่ก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะพี่ชายของดาราหวันนามว่าสุเหราปตียังไม่มีคู่เสนาบดีทั้งหลายจึงเสนอให้เขาเนี่ยไปสู่ขอนางสการะหนึ่งรัฐจากเมืองกาหลังมาเป็นประไหมสุรีทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าสการะหนึ่งรัฐนั้นมีคู่ตุนางานอยู่แล้วท้าวมะงาดาจึงไม่ทำอะไรบุ่มบามเพราะรู้ว่าเมืองกาหลังนั้นมีนักรบที่เก่งกาจนามว่ามิสาระปัญญีคอยนำทัพอยู่ถ้าหากคิดจะรบละก็จะต้องฆ่าโจรมิสาระปัญญีให้ได้ซะก่อนท้าวมะงาดาจึงเลือกใช้มนต์ดำเขาได้จ้างวานนักโทษผู้มีอาคมขลังจำนวน4 คนให้เดินทางไปยังเมืองกาหลังแล้วลักพาตัวมิสาระปัญญีมาประหารชีวิตนักโทษทั้ง4จึงลักลอบเข้าไปยังเมืองกาหลังพยายามเสาะหามิสาระปัญญีตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืน4นักเวทก็ได้รู้ว่ามิสาระปัญญีเนี่ยอยู่ที่ปราสาทหลังไหนเมื่อ4นักเวทมาถึงที่หมายแล้วก็จัดการเป่ามนต์ให้คนทั้งปราสาทหลับไหลไปแล้วจึงเข้าไปหาเป้าหมายข้างในแต่ทว่าคืนนั้นเนี่ยอีเหนาดันไม่อยู่เพราะไปหลับนอนอยู่กับนางกัญจนาทำให้ปราสาทของอีเหนาเนี่ยเหลือเพียงแค่บริวารและวิยดาที่กำลังนอนกอดศรียตราอยู่4นักเวทจึงเข้าใจผิดคิดว่าศรียตราเนี่ยคือมิสาระปัญญีจึงจับตัวศรียตรากลับไปยังเมืองมะงาดาแทนเมื่อศรียตราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าก็พบว่าตัวเองเนี่ยถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ในเมืองมะงาดาแบบงงๆท้าวมะงาดาเนี่ยก็พยายามสอบถามศรียตราจนได้รู้ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนที่ต้องการท้าวมะงาดาเนี่ยหน้าแตกและผิดหวังมากเลยนะครับก็เลยขังศรียตราเอาไว้รอประหารพร้อมกับโจรมิสาระแต่ทว่าระหว่างนี้เองแหละครับนางดาราหวันดันมาเจอกับศรียตราแล้วก็ตกหลุมรักเข้าอย่างจังนางดาราหวันจึงให้ความช่วยเหลือศรียตราติดสินบนเอาศรียตราออกมาจากห้องขังแล้วหาห้องหับให้ได้อยู่อย่างดีจนในที่สุดทั้งคู่ก็ได้เสียเป็นผัวเมียกันในเวลาต่อมาค่ะย้อนกลับมาที่เมืองกาหลังจากที่วิยดาตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอกับศรียตราเธอก็รีบไปบอกอีเหนาทันทีทั้งเมืองก็เลยวุ่นวายกันใหญ่ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าศรียตราเนี่ยหายตัวไปไหนจนกระทั่งขบวนตามหาของประสันตาพี่เลี้ยงของอีเหนาเนี่ยเดินทางไปถึงเขาตะหลากันพวกเขาก็เลยได้พบกับแอหนังบุษบาและประสันตาเนี่ยก็รับรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าแอหนังคนนี้เนี่ยคงจะเป็นบุษบาแน่ๆแต่ก็ยังไม่มีเวลาพิสูจน์ความจริงเพราะจะต้องไปตามหาศรียตราให้พบประสันตาจึงขอให้แอหนังบุษบาเนี่ยจับยามดูว่าย่ารันปัญญีหรือศรียตราเนี่ยอยู่ที่ไหนแอหนังบุษบาที่ฝึกฝนวิชาเหล่านี้มาพอสมควรก็สามารถจับยามจนได้พบว่าย่ารันปัญญีนั้นถูกจับตัวไปแทนมิสาระปัญญีหากตามหาอย่างเต็มที่ก็จะสามารถเจอตัวได้ภายใน7 วันนี้ประสันตาเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะครับที่คำทำนายเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีเขาจึงรีบกลับไปหาอีเหนาแล้วบอกคำทำนายจากแอหนังให้ฟังพร้อมกันนี้ยังเล่าว่าแอหนังที่ไปเจอมาเนี่ยมีหน้าตาและกิริยาเหมือนกับนางบุษบามากๆด้วย
พออีเหนาได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าครับรีบส่งโจรแอบปลอมตัวเข้าไปที่เมืองมะงาดาทันทีส่วนตนเองก็เริ่มวางแผนการแสดงชุดใหญ่อีเหนาได้แอบปลอมตัวเป็นเทวดานั่งรถม้าไปหาแอหนังที่เขาตลากันพอไปถึงเนี่ยก็ได้เจอกับแอหนังบุษบาและพี่เลี้ยงและพวกนางเนี่ยก็ดันเชื่อจริงๆนะครับว่ามีเทวดาขี่รถม้ามาหาบุษบาและพี่เลี้ยงก็เลยขึ้นรถม้าไปกับเทวดาปลอมกว่าจะรู้ตัวเนี่ยบุษบาก็ถูกพามาจนถึงเมืองกาหลังแล้วพอมาถึงประสันตาที่เตรียมฉากจัดเลี้ยงต้อนรับเอาไว้แล้วก็เชิญทุกคนมาร่วมกันรับชมการแสดงละครเรื่องใหญ่ซึ่งเล่าถึงเรื่องราวของอีเหนากับบุษบาพอแอหนังบุษบาได้ชมละครเรื่องราวของตัวเองกับอีเหนาแล้วก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ได้ต้องร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าเสียใจไม่ยอมหยุดทุกคนจึงมั่นใจแล้วว่าแอหนังนางนี้เนี่ยคือบุษบาอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมเนี่ยถึงยังรู้สึกว่าจำกันไม่ได้ระหว่างนี้เองแหละครับกองโจรที่ไปช่วยศรียตราก็สามารถช่วยศรียตรากลับมายังเมืองกาหลังพร้อมกับนางดารางันได้พอดีเมื่ออีเหนาบุษบาศรียตราและวิยดาได้มาอยู่ร่วมกันในเมืองเดียวกันแล้วคำสาปของอสัญญาแดวาก็เสื่อมไปทุกคนเนี่ยจดจำตัวตนที่แท้จริงของกันและกันได้ในทันทีทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยยังจำกันไม่ได้เรื่องวุ่นวายต่างๆของพี่น้องวงเทวาจึงค่อยๆคลี่คลายเหลือก็แต่เรื่องระหว่างเมืองกาหลังกับเมืองมะงาดาที่ยังไม่จบเพราะหลังจากที่ศรียตรากลับมาที่เมืองกาหลังเขาก็ได้เอานางดาราหวันลูกสาวของท้าวมะงาดามาด้วยกองทัพใหญ่จากเมืองมะงาดาจึงบุกมาจนถึงหน้าเมืองกาหลังศรียตราจึงขอเป็นคนนำทัพออกไปรบเพื่อรับผิดชอบที่ลักพาตัวลูกสาวเขามาสงครามจึงเริ่มต้นขึ้นและการสงครามของศรียตราเนี่ยก็เก่งไม่แพ้พี่ชายเลยทหารจากเมืองมะงาดาล้มตายราวกับฝูงแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟจนท้าวมะงาดาเนี่ยต้องขอยอมแพ้ยินยอมที่จะยกนางดารางันให้เป็นชายาของศรียตราแต่โดยดีและยกเลิกความตั้งใจที่จะมาสู่ขอลูกสาวของเจ้าเมืองกาหลังไปเมื่อสงครามจบลงแล้วศรียตราก็จัดการเขียนเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นส่งไปให้กับท้าวดาหาและท้าวกุเรปันให้ได้ทราบเรื่องทันทีสองพี่น้องกษัตริย์แห่งวงเทวาเนี่ยต่างก็ดีอกดีใจมากเมื่อได้รู้ข่าวของลูกชายและลูกสาวของพวกเขาท้าวกุเรปันและท้าวดาหาจึงเดินทางมายังเมืองกาหลังก่อนที่อีเหนาจะทำพิธีขอขมาขอโทษขอโพยที่ก่อปัญหาให้กับครอบครัวซึ่งทุกคนเนี่ยต่างก็ให้อภัยกันและกันก่อนจะพากันแยกย้ายกลับสู่เมืองของตนเองดังเดิมและเมื่อทุกคนต่างก็รู้แล้วว่าใครเป็นใครสังคามารตาที่แอบชอบนางกุสุมาชายาหลอกๆของบุษบาอยู่เมื่อรู้ว่านางกุสุมาไม่มีเจ้าของและยังเป็นคู่ตุนางันของตนเองด้วยเขาก็ดีใจมากรีบเดินทางไปสู่ขอเธอให้มาเป็นชายาอย่างสบายใจฝ่ายศรียตราก็ได้แต่งงานกับวิยดาและยกเธอให้เป็นประไหมสุรีแม้จะต้องเคลียร์ใจกันอยู่นานพอสมควรเพราะจะต้องรับเอานางดาราหวันเนี่ยมาเป็นมเหสีรองด้วยแต่ก็ตกลงกันได้ฝ่ายอีเหนาที่กลับมาถึงเมืองกุเรปันแล้วเขาก็จัดการทำพิธีสยุมพรกับบรรดาชายามากมายของตนเองทันทีโดยท้าวกุเรปันเนี่ยนะครับได้จัดการส่งสารไปเชิญชายาทั้งหมดของอีเหนาให้มาแต่งงานพร้อมกันพร้อมกับแต่งตั้งมเหสีลำดับต่างๆให้ถูกต้องตามประเพณีด้วยซึ่งอีเหนานั้นนะครับมีชายามากถึง10 คนและเขาก็จะต้องเคลียร์ใจกับชายาทุกๆคนโดยเฉพาะจินตราที่เขาหลงลืมไปนานกว่า7 ปีเพื่อให้เธอยินยอมเข้าพิธีสยุมพรและขึ้นเป็นประไหมสุรีฝ่ายขวาคู่กับบุษบาฝ่ายซ้ายแต่จินตรานั้นโกรธอีเหนามากไม่ยอมคุยไม่ยอมเข้าใกล้หรือมองหน้าอีเหนาเลยทำให้ผู้ใหญ่จากทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องเข้ามาจัดการปัญหาระหว่างทั้งสองและช่วยปรับความเข้าใจกันจนพิธีสยุมพรสามารถดำเนินไปและจบลงได้ด้วยดีหลังจากจบเรื่องรักๆใคร่ๆในบรรดาชายาของอีเหนาแล้วไม่นานนักท้าวกุเรปันก็ยกเมืองกุเรปันให้อีเหนาขึ้นปกครองอีเหนาจึงได้ทำหน้าที่กษัตริย์และเขาก็ทำมันได้ดีมากๆผลจากการออกรบในช่วงของการตามหาบุษบาเนี่ยนะครับทำให้อีเหนาเนี่ยมีบริวารและเมืองขึ้นมากมาย
อีเหนาจึงกลายเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแว่นแคว้นดินแดนชวาครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวบทสรุปความรักระหว่างอีเหนากับบุษบาที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย